วัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้จัดให้ตามคำแนะนำของเพื่อนท่านหนึ่งที่อยากจะให้ครูนั้นทำชั้นวางกระถางที่เป็นขั้นบันไดนะครับโดยวางกระถางขนาดใหญ่คือตั้งแต่12 ถึง 15 นิ้วให้ดูหน่อยวันนี้จัดให้เลยครับมาดูของกันก่อนครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างอย่างแรกนี่ก็คือตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงพลาสติกที่มีความหนาและก็ความทนทานพอสมควรสามารถวางกระถางขนาด 12-15 นิ้วเนี่ยได้2กระถางนะครับถ้าเราทำ3ชั้นก็สามารถวางได้ถึง6กระถางนะครับอันดับต่อไปก็คือท่อ PVC นะครับวันนี้ครูจะใช้ท่อ PVC ขนาด 3/4 นิ้วหรือเรียกทั่วๆไปว่าขนาด6หุ่นนะครับความหนาอยู่ที่ 13.5 ถ้าใช้ 8.5 มันจะบางไปมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับหาที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมหน่อยนะครับต่อไปก็เป็นข้อแยกเราเรียกว่า4ทางฉากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใช้จำนวน8อัน3ทางฉากซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอีก4อันเพื่ออันนี้ลดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่ามันราคาถูกกว่าแบบ4ทางฉากนะอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มีครีมตัดท่ออันนี้หลายท่านเห็นในคลิปของครูแล้วถามว่าซื้อที่ไหนก็ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปมีนะครับราคาไม่กี่ร้อย300 กว่าบาทแล้วก็มีตลับเมตรอันนี้เอาไว้สำหรับวัดมีดินสอมีค้อนมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาออกแบบกันก่อนดีกว่าว่าออกแบบออกมานั้นจะเป็นแบบไหนเอากระดาษนี่แหละเขียนเอาเนาะวันนี้ก็จะออกแบบง่ายๆเลยนะครับที่สำหรับผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับเราก็จะวางชั้นคร่าวๆแล้วกันนะชั้นที่1ชั้นที่2และชั้นที่3มาเป็นแบบนี้นะครับส่วนความสูงนั้นเดี๋ยวครูจะกำหนดให้ภายหลังว่าแต่ละเส้นจะตัดสูงเท่าไหร่จะใช้อะไรยังไงนะครับก่อนอื่นขอเคลียร์ของลงก่อนแล้วกันนะครับในส่วนที่1นะครับครูจะตัดท่อ PVC ส่วนที่เป็นขาอยู่ที่ 27.5 เซน4ท่อนชิ้นต่อไปเป็นกรอบที่จะใช้วางแคร่ก็จะใช้ความยาวอยู่ที่53 เซนจำนวน6ท่อนครับโอ้โหไม่ไหวสู้เสียงเครื่องตัดหญ้าไม่ไหวครับเดี๋ยวครูพักก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะมาต่อกันแล้วกันนะครับเมื่อกี้เราได้ความยาวของกรอบแคร่เรียบร้อยแล้ว53 เซนต่อไปก็เป็นความก้างวะ ต่อไปก็เป็นความกว้างของแคร่นะครับจะอยู่ที่ 26.5 เซนอีก6ท่อนนะครับทีนี้ 26.5 6ท่อนซึ่งใกล้เคียงกับ 27.5 มากหยิบให้ดีแล้วกัน ต่อไปก็เป็นส่วนสูงของชั้นที่1ไปชั้นที่2ครูจะตัด 21.5 เซนนะครับตรงนี้จะใช้ทั้งหมด4ท่อนนะครับทีนี้ก็เหลือในส่วนของขานะครับขากลางและขาท้ายก็จะใช้ความยาวอยู่ที่ 54.5 เซนติเมตรแล้วก็ขาหลังอีก 81 เซนโอเคทีนี้เราก็มาทบทวนกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างมาดูตรงนี้ครับส่วนแรกที่เราทำก็คือขานะครับยาว 27.5 เซนส่วนต่อไปก็เป็นกรอบหรือเป็นแคร่6ท่อนก็คือตัวนี้ใช้53 เซนประกอบกับความกว้างอีก 26.5 เซนอีกอย่างละ6ท่อนนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นตัวชั้นที่2ชั้นที่3ในอีก4ท่อนความยาว 21.5 เซนนะครับ4ท่อนแล้วก็จะมีตัวขากลาง 54.5 เซนแล้วก็ขาหลังสุดเนี่ย81 เซน2ท่อนข้อต่อก็จะมีข้อต่อ4ทางฉาก8ตัวแล้วก็3ทางฉากอีก4ตัวนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ที่ช่วยก็คือค้อนกับตลับเมตรนะครับเมื่อกี้กรรไกรเราใช้ไปแล้วทีนี้หมดหน้าที่แล้วนะทีนี้เรามาประกอบกันเลยครับเริ่มจากประกอบแค่ตัวล่างสุดก่อนก็จะเอาขามานะครับใช้ความยาว53 เซน2ท่อน 26.5 เซน2ท่อนแล้วก็ใช้4ทางฉากมา4ตัวนะครับประกอบ4ทางฉากเข้าไปที่หัวของเสาท่อนหนึ่งก่อนเลยครับหันไปทางเดียวกันทางนี้ก็เช่นเดียวกันก็ยังไม่ต้องกดให้แน่นนะครับแค่พอประมาณก่อนนะครับมันเข้าหา
หากันลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นก็นำ 26.5 เซนนะครับมาประกอบเข้ากันแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันออกแรงกดแค่พอตึงมือนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ระยะที่เราจะใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดเนี่ยเอาตะแกรงนะครับเป็นตัววัดใส่ตะแกรงได้พอดีก็โอเคแล้วนะครับนี่คือได้1ชั้นทำชั้นที่2กันต่อเอา 26.5 มา2ท่อนแล้วก็53เซนมา2ท่อนแล้วก็4ทางฉากอีก4ตัวเอา4ทางฉากนะครับมาประกอบหัวก่อนประกอบให้มันชนกันแบบนี้ทางด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน4ทางฉากสวมเข้าไปอีกด้านหนึ่งก็สวมเข้าไปแบบนี้มีหลุดกล้องบ้างนะเพราะว่าไม่ถนัดทำงานอยู่คนเดียวถามว่าคนเดียวทำได้ไหมคนเดียวก็ทำได้นะครับเสร็จแล้วก็มาประกอบส่วนนี้นะครับสวมเข้าไปอย่างนี้ตรงนี้ก็สวมเข้ามาอย่างนี้เหมือนกันนี่อีกฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันสวมเข้ามาอย่างนี้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ออกแรงกดเอาละก็เหมือนเดิมครับเราก็เช็คความแม่นยำด้วยตะแกรงโอเคใส่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับได้2อันชั้นที่3ก็ยังคงใช้ 26.5 2 เส้นแล้วก็ใช้53เซนอีก2เส้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เอาไว้ก่อนทีนี้ตรงนี้จะแตกต่างกันที่เราจะใช้3ทางฉากในการเชื่อมต่อทั้งหมดล่วงหมดเลย ได้ยินไหมแค่ได้ยินพอนะอย่าเห็นภาพเลย ทีนี้วิธีการเชื่อมต่อก็คล้ายๆกันอย่างนี้นะครับมาดูตรงส่วนแรกนี่ก่อนใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยก็หันมาหากันอย่างนี้นะครับอีกฝั่งนึงตอนนี้แดดไล่แล้วหันมาทางนี้ล่วงอีกแล้ว เอาเสียงอย่างเดียวนะโอเคเสียงอย่างเดียวก็กินขาดแล้ว ได้อย่างนี้นะแล้วก็เอาส่วน 26.5 เซนนี่นะเสียบหัวทั้งสองข้างเข้าไปอย่างนี้ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเสียบไปอย่างนี้ยังไม่ต้องอัดให้แน่นทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยต้องพลิกขึ้นมานะครับตอนจะเช็คเนี่ยเราจะพลิกขึ้นมาแบบนี้นะแล้วเราก็เอาตะแกรงมาเช็คเหมือนเดิมโอเคถ้าอย่างนี้ถือว่าได้นะครับทีนี้เมื่อได้แล้วเนี่ยเราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้เพื่อที่จะเอาตะแกรงเนี่ยวางนี่ครับเคเบิลไทยนะเอาไว้สำหรับรัดเรามาประกอบส่วนล่างกันก่อนดีกว่าตรงนี้นะครับจับหงายขึ้นอย่างนี้ได้เลยแล้วก็หยิบเอา 27.5 4 เส้นนี้นะครับเสียบเลยครับแน่นพอสมควรเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไว้ข้างล่างแล้วเราก็เอาเส้น 21.5 นะครับ2เส้นเสียบที่หัวทั้ง2หัวก็เอาชั้นที่2มาเตรียมนะครับอันนี้ก็หงายไว้เหมือนกันแล้วเราก็เส้น 54.5 2 เส้นมาเสียบไปที่ขานะครับเสียบไปที่รู2รูด้านใดด้านหนึ่งก็ได้แล้วก็อัดให้แน่นจากนั้นก็พลิกแล้วก็เอาขาเนี่ยไปเสียบตรงนี้ขานี่ครับเสียบให้ลงแล้วเราก็มาเช็คดูความสูงเท่ากันไหมได้52เซนสูงไปนิดนึงโอเคฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะครับ52โอเคพอดีเลยได้2ชั้นแล้วพอมองเห็นภาพหรือยังครับอีกชั้นหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับในชั้นที่3ก็จะใช้ตัว 21.5 นะครับไปเสียบที่หัวเหมือนเดิมใช้ตัว 81 เซนไปเสียบเป็นขายาวเสียบในตำแหน่งนี้เลยนะครับจากนั้นก็จับพลิกตั้งขึ้นอย่างนี้ยังไม่เสร็จตรงที่แคร่บนที่จะต้องมาวางแล้วก็ล็อกไว้ปกติถ้าเราใช้ตัว4ทางฉากเลยเนี่ยมันก็สามารถที่จะลงล็อกได้พอดีเพราะว่าครั้งนี้เราประหยัดใช้3ทางฉากก็จึงต้องใช้เคเบิลไทยมาล็อกนะครับหรือใครจะใช้4ทางฉากทั้งหมดเลยเผื่อโอกาสข้างหน้าเขาจะต่อไปอีกชั้นหนึ่งหรือจะต่อเป็นหลังคาได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เราก็จะใช้เคเบิลไทยล็อกนะครับแล้วก็สำเร็จครับอันนี้เป็นอันที่ง่ายที่สุดเท่าที่ทำมานะครับเพราะว่ามันไม่ต้องอะไรมากเลยเพียงแต่ว่าครูคำนวณชิ้นแต่ละชิ้นมาให้เรียบร้อยแล้วทำเองครับอย่าบอกนะว่าครู
วัดตัดแล้วก็ส่งขายเลยบอกไม่เอา ไม่ขายนะครับทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างมันไม่ยากนะครับแล้วก็มันสามารถขยับขยายย้ายที่ไปวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรานะบางคนก็อาจจะบอกว่าขาเล็กแค่นี้มันจะเอาอยู่เหรอลองดูครับเดี๋ยวปีหน้าครูจะมาให้ดูว่ามันอยู่หรือไม่อยู่อย่าเพิ่งว่ากันนะครับหรือถ้าเกิดอยากรู้ว่าอยู่ไม่อยู่ลองทำเองนะทำให้ขายใหญ่กว่านี้ก็ได้เพื่อจะได้มั่นใจว่ามันอยู่หรือไม่อยู่นะอยากให้ครูทำอะไรลองเสนอมานะครับถ้าทำได้แล้วก็ทำแล้วครูจะใช้งานเนี่ยครูถึงทำนะครับไม่ใช่ทำแล้วครูไม่ใช้งานครูก็ไม่ทำนะก็จะทำให้ดูนะครับเอาแบบง่ายๆครูไม่อยากออกแบบยากก็ออกแบบยากแล้วก็ทำยากพี่น้องก็ยังไม่อยากทำนะก็ยังไงล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกดติดตามช่องครูด้วยนะครับกดตรงนี้นะครับ